ครงการนี้เราเรียกว่า Inter Exchange ยกตัวอย่างโครงการนี้ก็คือเราร่วมกับมหาวิทยาลัยที่ชิบะ University กับจองโคปิง University ก็คือเรามี3ปาร์ตี้ร่วมกันการแลกเปลี่ยนเนี่ยเราทำต่อเนื่องมาตลอดมันจะมีเด็กหลายกลุ่มเด็กบางกลุ่มอาจจะมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศแต่เด็กบางกลุ่มก็คือไม่มีโอกาสเราจะดึงโอกาสเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยเลยพยายามทำให้เกิดโครงการประเภทนี้เพื่อให้เด็กกลุ่มใหญ่ที่อยู่ในแคมปัสเนี่ยได้มีบรรยากาศของความเป็นต่างชาติและบางทีหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าที่จะคิดด้วยซ้ำว่าจะแสดงออกเป็นแบบไหนหรือยังไงแต่พอมีโครงการประเภทนี้หลายๆอย่างมันปลุกบางอย่างขึ้นมาในตัวเขาซึ่งความสามารถในตัวเขามีอยู่แล้วสมมติถ้ายกตัวอย่างเลยง่ายๆเรื่องภาษาอังกฤษที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ป .1 แต่เด็กหลายคนบอกพูดไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์แต่พอถึงเวลาพอมีเด็กต่างชาติเข้ามาอยู่กับเราสัก1 อาทิตย์2 อาทิตย์เรื่องนั้นมันเหมือนโดนดึงขึ้นมาออกมานอกจากแค่เรื่องการสื่อสารด้านภาษาเรื่องสกิลที่แตกต่างกันวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเหมือนเราได้แชร์ตรงนี้ร่วมกันและทำให้เกิดการพัฒนาที่ค่อนข้างน่าสนใจและค่อนข้างยั่งยืนเพราะเรามาเป็นปีที่4แล้ว So I think everybody very satisfied and then have a lot of experience through the workshop and the communication and I know some of the students studied in abroad after joining this program. So this program is not so long time, but some students try to apply to study in abroad at our exchange schools after this 1 year or more than 1 year. So I think it's a good result coming.โครงการที่เราได้แอสไซน์ให้นักศึกษาออกแบบร่วมกันเนี่ยนะคะทำการออกแบบตกแต่งภายในร้านอาหารญี่ปุ่นก็มีเวลาทั้งหมด10 วันเป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมตอนนี้เรามีทั้งหมด8 ทีมแล้วก็พยายามให้ในทีมหนึ่งเนี่ยมีทั้งนักศึกษาไทยญี่ปุ่นประเทศแถบอาเซียนแล้วก็ยุโรปปนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน Very excited. We never been in Thailand, so it's very new. And the teacher made the group so we would be more international. So we always had one Thai student minimum in the group. So it was easier to get the feeling and understand, and also to be more comfortable in the campus. Also because the students are very kind and if you need help they can help you in a lot of things and also in the classroom the feeling in the classroom is like a huge family so if you need help someone can help you very friendly. I like that it's pretty intense that we do this for like 10 days and then it's done so it feels like in the real world. So when the project really is on the same level all the time, we need to do something all the time to get forward. So I like that part. And I really like exchanging, like you said, stories and that kind of stuff to get better.